Hyundai H1 นะครับคันนี้ติดชุดตะขอลาดเรือราชสกีลาดบิ๊กไบค์นะครับสำหรับคันนี้นะครับนำไปใส่ตัวชุดใส่จักรยานนะครับของทูเล่นะครับผมตัวตะขอล่านะครับหัวบอลขนาด50มิลนะครับตัวสปริงกันคายนะครับทำให้ตัวหัวบอลไม่คายเวลาเราบรรทุกหรือลากของหนักๆนะครับผมต่อไปจะเป็นตัวพินล็อกนะครับตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวบอลเมาส์หลุดออกจากกระบอกรีเซิร์ฟเวอร์เวลาเราบรรทุกหรือลากของหนักนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตับเกียร์นะครับตัวตับเกียร์จะทำให้ตัวบอลเมาส์ไม่คลอนเวลาเราบรรทุกหรือลากนะครับผมส่วนตัวอุปกรณ์นะครับจะถูกซ่อนอยู่ด้านใต้สเกิร์ตนะครับไม่มีส่วนใดยื่นโผล่ออกมานะครับยกเว้นส่วนของการใช้งานนะครับผมอุปกรณ์ทุกชิ้นไม่เจาะตัวรถนะครับเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับผมโอเคครับสำหรับ Hyundai H1 ครับผม